ก็สนุกดีนะครับก็ชิลๆด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วก็คุยด้วยง่ายครับก็มีเขินๆบ้างเวลาที่แบบซ้อมเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับผ่านไปได้ด้วยดีถ้าเอาเรื่องภายนอกก็บอดี้ครับออกกำลังกายครับแล้วก็ส่วนเรื่องเลิฟซีนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความอินกับตัวละครแล้วก็บทเนาะ For you, for you, for you, I'm not gonna change. For you, for you, for you. สำหรับคู่เราใช่ไหมครับก็สำหรับตัวผมก่อนนะคาแรคเตอร์ก็จะเป็นแบบว่าเป็นหมออายุรกรรมท่านหนึ่งนะครับเป็นแบบว่าเล็กในกรอบเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วก็จะมีความแบบนิ่งๆนิดนึงแต่ว่าในอีกพาร์ทหนึ่งของชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีความที่เผ็ดร้อนกับแบบคนรักของเขาอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องมาดูติดตามว่าจะได้เจอกับคุณดารายังไงครับครับผมในเรื่องผมก็ตัวมิ่งเมืองจะเป็นเพื่อนกับอาชีนะครับเป็นดาราส่วนตัวของมิ่งเมืองเองนิสัยนี่เพย์บอยสุดขั้วนะครับผมแต่จริงใจนะครับทะเลนขี้เล่นครับผมเปิดเรื่องมานี่เราอินซีเลยเหรอโอ้โหเปิดเรื่องมานี่ก็ก่อนจะรู้จักกับหมอนิ่งนี่ก็สุดยอดครับต้องติดตามการแข่งขันที่เราต้องมารับบทเป็นพีวอลเป็นไงฮะเราต้องเตรียมตัวยังไงก็มีนิดนึงครับแต่ว่าส่วนตัวของมิ่งเมืองอ่ะจะคล้ายๆกับผมนะครับก็เลยแบบเราต้องศึกษารายละเอียดอีกนิ่งนึงคล้ายๆคือเพย์บอย คือยังไงเพย์บอยนะครับแต่จริงใจจริงๆเราเป็นคนเพย์บอยจริงๆเหรอจริงเหรอไม่จริงอ่ะ เอ้า อันนี้บอสต้องยากไหมกับการที่ต้องมาเล่นแบบเพย์บอยแล้วมันจะลักษณะเพย์บอยที่ไม่ใช่เพย์บอยธรรมดาเลยชอบมันแอสแตนนั่นนี่ครับก็ท้าทายครับบทมิ่งเมืองนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทที่ท้าทายสำหรับตัวผมนะครับเป็นตัวเรื่องที่แบบว่าเชื่อมกับทุกคนเลยครับซึ่งเราก็ได้เวิร์กช็อปกันแล้วถือว่ามีความยากครับแต่ว่าพวกนักแสดงทุกคนมีความตั้งใจมากๆผมเองก็ตั้งใจมากๆครับแตกต่างจากตัวเราเยอะไหมจริงแล้วไลฟ์สไตล์ของมิ่งเมืองกับตัวเรา ถือว่า 70-30 แล้วกัน7คือต่าง 7คือเหมือนดีกว่าโอเคครับก็ถือว่าไม่ไกลจากตัวมากเท่าไหร่แต่ก็ไกลอยู่นิดนึงมันก็จะมีทั้งส่วนที่เหมือนกับไม่เหมือนด้วยความที่โจกับหมอเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่านิ่งๆนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่นิ่งกว่าจะแบบว่าเหมือนแบบเยือกเย็นมากเยือกเย็นนิดนึงเป็นคนที่แบบโป๊กเกอร์เฟสหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีความแบบว่าเล่นแบบหมายถึงว่าชอบแบบเที่ยวหาแบบว่าแฟนหาอะไรเงี้ยครับเป็นคนขี้เหงาพูดอย่างนี้ได้ดีกว่าครับใช่ครับหมอนี่เป็นคนขาดความรักใช่ครับแล้วเราต้องแสวงหาไปเรื่อยใช่แล้วก็ต้องแสวงหาไปเรื่อยๆจนมาเจอกับคุณคนนี้ปากตรงคกับใจเปล่าปากไม่ตรงกับใจด้วยหมอรอดูดีกว่าจริงๆใครชอบใครก่อนในเรื่องใครชอบใครก่อนใครนะต้องเป็นหนุ่มเฮบอยอยู่แล้วเจอแล้วก็ต้องสปาร์กเลยอะไรอย่างนี้ครับแล้วเราตามจีบเขายังไงตามจีบเหรอโอ้หลายมุกเลยเนาะใช้ความแบบเจ้าเล่ห์นิดๆแบบทำยังไงดีถึงจะแบบมัดใจเขาได้แล้วคนนี้เขาก็เยือกเย็นซะเหลือเกินเพราะว่าตัวหมอนิ่งเองก็จะมีกำแพงที่สูงเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องรอดูว่าแบบคุณมิ่งเมืองเขาจะทลายกำแพงนี้ลงยังไงใช่ครับการทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างเราลองเข้ามาเข้าก็สนุกดีนะครับก็ชิลๆด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วก็คุยด้วยง่ายครับก็มีเขินๆบ้างเวลาที่แบบซ้อมเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับผ่านไปได้ด้วยดีใช้อินซีเยอะไหมสำหรับคนของเราเนี่ยโอ้โหพูดได้ว่าโอ้โหใช้คำว่าโอ้โหแล้วกันครับใช่ครับพวกเราสองคนก็ต้องแบบฟิตหุ่นกันเต็มที่ใช่เพราะว่าเยอะมากจริงๆก็ครับน่าจะแฟนๆน่าจะชอบครับแต่ผู้กำกับก็บอกว่าต้องการว่าจะนำเสนอเรื่องภาพที่ออกมาสวยงามใช่ก็ผู้กำกับได้แบบเปิดเรฟเฟอเรนซ์อะไรอย่างเงี้ยให้เราก็แบบว่าโอ้โหสวยเลยอย่างเงี้ยครับใช่ค่อนข้างที่จะแบบฟิลเกาหลีแบบนี้เลยครับเลิฟซีนเหรอถ้าเอาเรื่องภายนอกก็บอดี้ครับออกกำลังกายครับแล้วก็ส่วนเรื่องเลิฟซีนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความอินกับตัวละครแล้วก็บทเนาะใช่ครับก็หมอนิ่งก็เตรียมตัวพอถอดเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ส่วนเรื่องการแสดงนี่ก็ต้องให้พาร์ทเนอร์ช่วยๆกันนะครับ ส่งฟีลลิ่งจะได้แบบว่าถึงแบบนี้ครับอืม ก็กดดันจริงๆแล้ว กับเลิฟซีนเหรอครับ ไม่กับซีรีส์เรื่องนี้ กดดันไหมสำหรับส่วนตัวก็ไม่ค่อยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างชาเลนจ์ใช่ครับ เพราะว่าก็ถือว่าทำงานกับกองใหญ่เป็นครั้งแรกเลยใช่ก็ตื่นเต้นมากๆครับอืม ตัวผมเองก็มีความกดดันนิดนึงครับ ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าทีมงานเขาคุณภาพนะครับมาทำงานในกองของพี่ไก่ แล้วก็พ่วงกับเป็นพี่เดวิดซึ่งพี่เดวิดก็เก่งมากๆ ตัวผมเองก็ไม่เคยได้รับบทอะไรที่แบบว่ามันเยอะอะไรขนาดนี้นะครับ ก็ทำกันเต็มที่ครับ คาดหวังว่ากระแสของเราจะอาจจะหมดมาได้ ก็คาดหวังนะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่ ใช่ มิติ ใช่ ใหม่ของวายอย่างเงี้ยครับก็ผมว่ายิ่งใหญ่แน่นอนสำหรับในปีหน้าที่จะได้ดูกันแบบนี้ครับ ภาพแต่งใหม่ในฐานะแสดงเป็นยังไงน่าจะได้ เอาเปรียบเทียบเป็นไฟกับน้ำแล้วกัน เขาจะเป็นน้ำผมจะเป็นไฟ แล้วก็มาดูว่าไฟกับน้ำนี่สุดท้ายแล้วจะจบยังไงครับ ของผมจะแปลกใหม่ในเรื่องคาแรคเตอร์มากกว่า เพราะว่าไม่เคยได้รับเป็นบทแนวนี้ ส่วนมากจะเป็นแบบเป็นมือที่ 3 หรือว่าเป็นแบบอย่างอื่นมากกว่า อันนี้ก็เป็นรับบทคุณหมอเรื่องแรกเลย ก็ค่อนข้างชาเลนจ์อยู่ครับอืม ในเรื่องราวของเราในเรื่องนี้เป็นฟิลหนึ่งมีดราม่า มีนิดหน่อยครับ ก็มีทุกรสเนาะ ครบรส ใช่ครับ อันไหนเยอะกว่ากันระหว่างดราม่ากับฟิล ฟิลกูดเนาะใช่ไม่ ใช่ ค่อย ครับ ไม่ค่อยดราม่าโดยองค์รวมของเรื่องนี้จะดราม่าไม่เยอะมาก ใช่ครับ จะเน้นเป็นแบบว่าฟิลกูดดูสบายๆให้ทุกคนแบบว่าอารมณ์ดีแบบนี้มากกว่าครับ ครับ อืม แล้วหนักใจเรื่องอะไรมากที่สุดสำหรับเรื่องบท หนักใจผมต้องใส่ความเพย์บอยเข้าไปเยอะๆเพราะว่ามิ่งเมืองนี้เขาจะคาแรคเตอร์ชัดเจน คือแบบเป็นหนุ่มเพย์บอยหนุ่มเจ้าเสน่ห์เลยครับผม ส่วนตัวก็กดดันตรงไหน ก็ทำยังไงให้ความนิ่งของเขาอ่ะมันดูไม่น่าเบื่อ ก็ต้องดึงเสน่ห์ของตัวหมอนิ่งออกมา ให้มันนิ่งแต่ว่าชายแบบนี้ครับ ไม่นิ่งธรรมดาเขา ใช่ แบบ ใช่ นิ่งแบบโอ้โห ข้างในมัน เสน่ห์ ร้อน ใช่ครับอืม ต้องปรับตัวกันเยอะไหมสองคนไปว่าเรื่องซีรีส์มีเวลาจะตัวไหนนะเป็นบทบาทของนักแสดงน้ำเยอะ บทบาทของนักแสดงปรับตัวเยอะไหม จริงๆ ก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันก็เลยคุยกันง่าย ใช่ครับอืม มีอะไรคือเราจะคุยกัน ก็ ต บ ล อก อ กั ด นเลยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับ ใช่